สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำคัพเค้กส้มค่ะมาพร้อมสูตรส้ม100 แก้วโฮมเมดสำหรับตกแต่งเค้กส้มกันค่ะคัพเค้กส้มสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้เองง่ายๆที่บ้านค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะก่อนจะไปลงมือทำเรามาเปิดเตาอบวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบที่160องศานะคะก็จะวอร์มไฟไว้ที่165องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะเปิดเตาแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะตัวเนื้อเค้กจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะดังนั้นเราจะมาแยกไข่ก่อนค่ะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน4ฟองจากนั้นเราก็มาผสมส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนส่วนผสมเข้ากันดีเราก็จะใส่ของเหลวค่ะนมสดค่ะตามด้วยน้ำเปล่าจากนั้นใส่น้ำส้มเข้มข้นค่ะเพื่อนๆจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบค่ะตามด้วยน้ำมันพืชค่ะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันคาโนราก็ได้ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจะเติมกลิ่นส้มลงไป1/2 ช้อนชานะคะเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเราจะใส่แป้งค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะพอร่อนแป้งลงไปหมดแล้วนะคะเราก็จะคนจะร่อมส่วนผสมของแป้งและส่วนผสมของไข่แดงให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะจากนั้นพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปค่ะเรามาตีไข่ขาวนะคะไข่ขาวที่เราแยกไว้ค่ะตีด้วยความเร็วระดับปานกลางให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปค่ะถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูได้ค่ะจากนั้นให้เราทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทรายเราจะทยอยใส่3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ20วิได้ค่ะตีไข่ขาวด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30วิเพื่อไล่อากาศค่ะตีไข่ขาวเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ขาวที่ได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3รอบนะคะแต่ละรอบให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือและไม่ควรผสมนานค่ะในขั้นตอนของการแยกไข่แดงและไข่ขาวให้ระวังด้วยนะคะว่าในไข่ขาวมีไข่แดงติดมาหรือไม่นะคะไม่งั้นจะทำให้การตีไข่ขาวขึ้นยากค่ะใช้ตะกร้อมือคนตะล่อมแล้วยังไม่เข้ากันดีก็สามารถใช้ไม้พายช่วยได้ค่ะคนตะล่อมส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็นำมาตักใส่ถ้วยคัพเค้กค่ะวันนี้จะใช้เป็นถ้วยขนาด5x3 เซนค่ะวัดจากด้านบนกว้าง5เซนนะคะแล้วก็สูงประมาณ3เซนค่ะเสร็จแล้วเคาะเบาๆค่ะก่อนนำเข้าอบแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะใช้เป็นไฟบนล่างนะคะใช้อุณหภูมิ160องศาค่ะใช้เวลาประมาณ20นาทีจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบนะคะพอครบเวลาเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกมาจากเตาอบค่ะจากนั้นก็จะนำมาพักไว้ในตะแกรงนะคะระหว่างที่รอให้เค้กเย็นเราไปทำส้ม100 แก้วค่ะจะใช้เป็นส้มขนาดเล็กนะคะขนาดลูกเล็กๆกลีบเล็กๆแบบนี้ค่ะจะใช้จำนวน4ลูกค่ะปอกเปลือกแล้วก็แยกออกเป็นชิ้นแบบนี้นะคะจากนั้นไปเตรียมน้ำเย็นค่ะใช้น้ำเย็นจัดๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปค่ะให้เราตั้งไฟนะคะใช้น้ำเปล่า1ลิตรค่ะตั้งบนไฟให้ร้อนนะคะจากนั้นใส่เบกกิ้งโซดาลงไปคนให้เบกกิ้งโซดาละลายค่ะพอเบกกิ้งโซดาละลายดีแล้วนะคะแล้วก็มีความเดือดเล็กน้อยนะคะเราก็เทส้มลงไปเลยค่ะจากนั้นต้มต่อด้วยไฟปานกลางค่ะจะต้มประมาณ2นาทีนะคะพอครบ2นาทีก็จะช้อนออกนะคะแล้วก็นำไปใส่ในชามน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็จะทิ้งเขาไว้ประมาณ5นาทีนะคะ
จากนั้นก็นำใยส้มที่เกาะอยู่ที่กลีบส้มแต่ละกลีบออกนะคะใช้ไม้ปลายแหลมเป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะทำด้วยความเบามือนะคะไม่งั้นกลีบส้มจะแตกค่ะแล้วก็จะไม่สวยนะคะข้อดีของการทำส้มลอยแก้วสำหรับแต่งเค้กเองนะคะก็คือเราจะได้ชิ้นส้มที่สวยงามนะคะแล้วก็ไม่มีสารกันบูดค่ะและที่สำคัญถ้าเราใช้เยอะๆนะคะก็จะช่วยประหยัดต้นทุนด้วยค่ะหลังจากแกะใยเสร็จแล้วนะคะแจ็คก็จะนำมาวางเรียงในกล่องทัปเปอร์แวร์ค่ะเสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นรอน้ำเชื่อมก่อนค่ะต่อไปเรามาทำน้ำเชื่อมค่ะเปิดไฟระดับปานกลางนะคะใส่น้ำลงไป250 กรัมตามด้วยน้ำตาลทราย200 กรัมค่ะคนจนน้ำตาลละลายนะคะแล้วก็ต้มไปจนกระทั่งได้น้ำเชื่อมที่ใสค่ะจากนั้นก็ให้เราปิดเตาและพักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็นก่อนนำไปราดค่ะพอน้ำส้มเย็นแล้วนะคะก็นำไปราดบนชิ้นส้มที่เราทำไว้ค่ะราดให้ท่วมนะคะจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ5 วันค่ะต่อไปเรามาทำซอสส้มค่ะใส่น้ำเปล่าผสมกับน้ำส้มเข้มข้นนะคะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งกวนไส้ละลายค่ะจากนั้นเปิดไฟนะคะจะใช้เป็นไฟปานกลางค่ะระหว่างที่เปิดไฟก็คนไปด้วยนะคะไม่ต้องคนตลอดก็ได้ค่ะคนแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็คนต่อค่ะคนจนกระทั่งซอสส้มเริ่มข้นนะคะแล้วก็มีริ้วตะกร้อค่ะพอซอสส้มข้นดีแล้วนะคะก็ให้เราปิดไฟค่ะจากนั้นใส่เนยลงไปค่ะใช้เป็นเนยจืดนะคะแล้วก็คนจนกระทั่งเนยละลายหมดนะคะคนจนเนยละลายหมดแล้วเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนค่ะหลังจากที่ซอสคลายร้อนแล้วนะคะแล้วก็คัพเค้กก็เย็นแล้วนะคะเราก็จะมาตักซอสส้มราดบนถ้วยคัพเค้กค่ะพอราดซอสส้มเสร็จครบหมดแล้วนะคะเราก็จะพักเขาไว้ในตู้เย็นประมาณ30 นาทีค่ะหลังจากนั้นก็นำมาตกแต่งค่ะส้มลอยแก้วที่เราทำไว้นะคะเวลาจะใช้แจ็คก็จะนำมาวางบนตะแกรงก่อนนะคะเพื่อให้เขาคลายน้ำเชื่อมออกก่อนค่ะเวลาที่เราไปตกแต่งจะได้ไม่มีน้ำปนติดไปนะคะจากนั้นเราก็จะไปตกแต่งคัพเค้กกันเลยค่ะวันนี้เราจะตกแต่งคัพเค้กด้วยส้มลอยแก้วนะคะแล้วก็จะตกแต่งด้วยเยลลี่ค่ะตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะสำหรับเค้กส้มบางท่านก็อาจจะตกแต่งด้วยผลไม้สดก็ได้ค่ะอย่างเช่นกีวีสตรอเบอรี่นะคะก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะคัพเค้กส้มของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะเนื้อเค้กส้มมีความนุ่มนะคะรสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยลงตัวมากๆค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ